ดีครับอีกที่หนึ่งแล้วที่เราพามานะครับกับออสทาวเวลเลอร์นะครับบ้านพักติดทะเลระยองพูลวิลล่านะครับตรงนี้คือพูลวิลล่านะฮะติดทะเลนะครับอยู่หน้าทะเลเลยบ้านหลังนี้ชื่อว่า Sea View Family 2นะครับ Sea View Family 2มีทั้งหมด4ห้องนอนนะฮะ4ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะฮะสระว่ายน้ำเนี่ยก็กว้างมากนะครับรองรับได้ทั้งหมด16ท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในบ้านนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะครับห้องโถงนะฮะเป็นกระจกเดี๋ยวไปดูห้องโถงก่อนเลยนี่คือโซนห้องนอนนะฮะแต่ห้องนอนเนี่ยไม่ได้คอนเนคชั่นหากันได้นะฮะจะเปิดทีละห้องไปทั้งหมดมี4ห้องนอนนะฮะและตอนนี้ห้องนี้คือแท้แดมมันคือห้องโถงนะฮะก็หรูหราอลังการตรงนี้ก็โอ้วิวทะเลก็มีแอร์นะครับมีพัดลมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือคาราโอเกะนะฮะแล้วก็จะมีกระติกน้ำร้อนนะฮะมีให้หม้อหุงข้าวตู้เย็นใบเล็กๆแล้วก็ไมโครเวฟนะฮะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ห้องโถงนะฮะกินข้าวรองรับหรือจะทานข้าวที่ศาลาข้างนอกก็ได้นะฮะแล้วก็มีห้องน้ำนะฮะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับอาบน้ำได้ครับห้องนี้แล้วก็ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูห้องที่1กันห้องที่1นะฮะแทนนี่คือห้องที่1ครับห้องที่1นี่จะเห็นวิวทะเลเห็นสระว่ายน้ำนะครับมีทีวีนะฮะก็ได้ปลาเผาได้ปลาผมไม่ใช่ได้ปลาเผาแดด ก็จะเป็นที่นอนนะครับเตียง5 ฟุตนะครับก็นอนได้4คนเลยนะครับห้องนี้นอนได้4คนนะฮะแล้วก็ห้องน้ำในตัวนะครับอาบน้ำได้นะฮะสบู่ยาสระผมมีพร้อมนะฮะครับเดี๋ยวไปดูห้องที่2ต่อห้องที่2เนี่ยและห้องที่3ห้องที่4เนี่ยลักษณะเหมือนกันหมดเลยครับที่นอนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านหรืออะไรก็จะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะฮะเหมือนกันหมดนะครับมีของครบเหมือนกันห้องน้ำก็สไตล์เดียวกันเลยครับเขาตกแต่งออกแบบมาเหมือนกันหมดเลยนะฮะก็นอนก็จะเห็นวิวทะเลผ้าม่านอะไรเขาก็ตกแต่งเหมือนกันนะฮะเป็นเตียง5 ฟุตเหมือนกันแต่ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับก็พาไปดูให้ครบเนาะห้องน้ำก็จะเหมือนกันครับห้องน้ำเหมือนกันทุกห้องทำไมครับพอห้องที่2แล้วตรงนี้อันนี้จะเป็นห้องเก็บของแต่เก็บของอะไรคือเก็บพวกเครื่องครัวครับอุปกรณ์ครัวทุกอย่างนะฮะเวลาลูกค้ามาเนี่ยทางพนักงานของเราเขาจะเอาเครื่องครัวออกมาหมดเลยออกมาไว้ตรงนี้นะฮะเราก็ทำผัดต้มทอดอะไรแต่จริงๆแล้วมีนะฮะมีเตาแก๊สมีอะไรเรียบร้อยทุกอย่างแต่มันอยู่ในนี้เนาะแล้วก็พนักงานเขาก็จะเปิดประตูเอาของออกมาให้แล้วเขาก็จะล็อกเอาไว้นะฮะอันนี้คือเราทำครัวอะไรตรงนี้ได้เลยแล้วก็มานะครับมันจะเป็นห้องพิเศษอยู่ห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องโถงเหมือนกันนะฮะแต่ห้องโถงเนี่ยสำหรับคือจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับคนอยากจะเป็นอยากจะเปิดห้องโถงเพิ่มนะฮะก็เปิดได้เปิดเป็นVIP แต่ว่าก็จะเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่านั้นเองซึ่งถ้าเบื้องต้นในรายละเอียดข้อมูลเรื่องราคาสำหรับ16ท่านเราก็จะเปิดแค่ห้องโถงข้างหน้าเท่านั้นเองแต่ห้องโถงตรงนี้เนี่ยเป็น VIP ก็คือถ้ามาแล้วอยากจะเปิดเพิ่มก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยห้องน้ำเหมือนกันทุกห้องห้องหลังที่3จริงๆแล้วก็เหมือนกันนะฮะก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันตกแต่งแบบเดียวกันหมดเลยแล้วก็เตียงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็นอนได้
4 คนเหมือนกัน3ห้องนอนและ4แล้วก็เป็น12แล้วก็ไปดูอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันเช่นกันนอนได้4 ท่านเหมือนกันเท่ากับทั้งหมด16นะฮะในราคานี้คือสำหรับ16ท่านนี่เหมือนกันเลยครับแต่ห้องสุดท้ายอาจจะก็จะเห็นวิวทะเลเช่นเดียวกันเหมือนกันนะฮะก็คนที่ก็เวลามาแล้วก็จะก็ลองดูนะครับว่าเลือกใครจะนอนห้องไหนอะไรยังไงอย่าแย่งกันอย่าทะเลาะกันนะครับ ห้องข้างหน้าก็จะเห็นวิวทะเลหน่อยเห็นวิวทะเลมากกว่าเดิมแต่ก็เห็นหมดนะฮะผมถือว่าก็โอเคสำหรับติดทะเลมีสระส่วนตัวนะครับห้องน้ำทุกห้องเหมือนกันหมดทุกห้องนะครับมีทีวีอะไรครบเป็นไงบ้างครับก็โอเคนะถ้าสำหรับผมก็สำหรับ16ท่านแล้วก็มาต่างจังหวัดอยากได้ติดทะเลมีสระส่วนตัวหลังนี้เลยครับตอบโจทย์ได้ชัดเจนแต่ที่สำคัญนะฮะก็คือว่าสระส่วนตัวก็จริงเล่นได้ทั้งคืนก็จริงแต่อยากจะให้คุณลูกค้าใส่ชุดเป็นชุดว่ายน้ำนะฮะหรืออาจจะเป็นชุดสปีดชุดลำลองอย่างเงี้ยครับตรงนี้ที่นี่เขาจะมีกฎนิดนึงก็ไม่ได้ฟิกอะไรมากนะครับแต่ก็สนุกสนานกันได้นะฮะปิ้งย่างข้างหน้าเลยหน้าหาดเลยแล้วก็มีศาลาเดี๋ยวพาไปดูศาลาครับนี่ครับศาลานะฮะศาลานั่งเล่นแล้วก็ตรงนี้นั่งเราเอาเตาปิ้งย่างนะฮะมาวางไว้ตรงนี้ถังน้ำแข็งก็มีนะฮะแต่ถ้าเกิดสำหรับ16คนถังน้ำแข็งเท่านี้ผมว่ายังไม่พอแต่ถ้าเราสั่งน้ำแข็งจากที่นี่นะฮะในราคา50กิโลนะฮะที่นี่เขาจะแถมถังน้ำแข็งมาเพิ่มยังไงเราก็ต้องสั่งน้ำแข็งอยู่แล้วถ้าคุณลูกค้าไม่ต้องซื้อเข้ามาถึงที่บ้านสั่งน้ำแข็งได้เลยนะฮะเขาก็จะมีถังน้ำแข็งเพิ่มให้อีกอันนึงนะครับใส่ได้พอดีก็มา16คนน้ำแข็งเหลือเลยครับโอเคเป็นยังไงบ้างครับที่นี่ก็อยู่ที่เดียวกันนะฮะที่เดียวกันกับบ้านติดเลหิ M1 M2 M3 นะถ้าคุณลูกค้าเนี่ยสนใจก็ติดต่อมาได้สอบถามมาได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ก็แอเรียก็เหมือนกันกับบ้านติดเลหิแอดพินเซตแต่บ้านหลังนี้คือ Sea View Family 2นะครับห่างจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์นิดเดียวนะครับอยู่หัวโค้งนะตรงนี้เป็นหาดส่วนตัวนะฮะก็ไปซื้อของซื้ออะไรได้ตามชายหาดแหลมแม่พิมพ์ใกล้ๆครับไม่ถึง2กิโลเจอเซเว่นเจอร้านขายของชำแน่นอนครับสะดวกสบายแล้วพบกันนะครับที่บ้าน Sea View Family 2สวัสดีครับเย้